วัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วแล้วเนี่ยก็พีเคซับตาก่อนหนูจะลงไลฟ์หนูมาหาพี่เลยเนี่ยเออรู้อ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรออกอ๋อเอาเสื้อออกใช่ไหมเอาเสื้อออกเหรอครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากที่เข้าใจกันโอ้ยช่องน้องมีแต่เทพทั้งนั้นเลยช่องพี่มีแต่กามเลยเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะโอ้ยเออรักเก่งจัดเออว้ายว้าย โอ้ยเหงื่อแตกนั่นแหละผมรักเก่งจัดเออว้าย